สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่คงได้ชุ่มฉ่ำกับสายน้ำที่เอามาสาดกันในเทศกาลวันสงกรานต์นะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับอีกหนึ่งน้ำที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยก็คือน้ำฝนนั่นเองครับแล้วก็น้ำฝนนี่เองถือว่าเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนคงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานซึ่งเป็นจุดที่อาจจะได้รับผลกระทบในช่วงพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูจะสังเกตว่า 2-3 วันที่ผ่านมาอากาศในเมืองไทยของเราจะแตกต่างกับช่วงต้นสัปดาห์นะครับอากาศก็จะร้อนอบอ้าวเหนียวเนื้อเหนียวตัวเพราะว่าตอนนี้เองครับความชื้นเข้ามาสะสมอย่างต่อเนื่องความชื้นเหล่านี้นะครับไปผสมปนเปกับฝุ่นละอองต่างๆที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยนะครับลอยขึ้นไปด้านบนครับลอยไปเรื่อยๆมีทั้งฝุ่นละอองมลพิษต่างๆครับในช่วงวันที่15ครับมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาการแผ่ลงมาแบบนี้มาเจอกับอากาศร้อนชื้นทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นแน่นอนครับนอกจากจะต้องระวังเรื่องของความรุนแรงแล้วฝนที่ตกมาในระยะแรกก็จะมีสภาพเป็นกรดนะครับดังนั้นถ้าหากเราสำรองน้ำเหล่านี้ไปสาดกันอาจจะส่งผลได้นะครับสำหรับคนที่มีอาการที่ระคายเคืองต่อผิวหนังได้ง่ายผิดปกตินะครับก็อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยในกรุงเทพครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับผลกระทบจากฝนในระยะแรกนี้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องระวังกันก็คือเรื่องของการใช้น้ำนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับมีการนำเอาน้ำประปาครับถือว่าเป็นแหล่งน้ำหลักมาใช้ในการเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับนอกจากจะมาสาดกันแล้วหนึ่งเรื่องก็คือหลายคนไปเจอน้ำประปาที่เอามาบรรจุขวดแล้วก็แพ็คขายกันหลายคนสงสัยน้ำเหล่านี้กินแล้วจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายหรือเปล่าคำตอบเรื่องนี้เนี่ยนะครับคงต้องฟังจากผู้ที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงก็คือการประปานครหลวงนะครับเดี๋ยวไปฟังคำตอบพร้อมกันสรุปเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราหรือเปล่านะครับครับอันนี้ทางการประปานครหลวงนะครับก็ขอยืนยันนะครับว่าน้ำประปาเนี่ยครับจากโรงงานผลิตถึงมือผู้ใช้นะครับสามารถจะไปดื่มได้ทุกที่นะครับเราได้ตรวจสอบมีนักวิทยาศาสตร์นะครับตรวจสอบตลอด24ชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าหลังจากเปิดน้ำประปาไปใช้แล้วนะครับอันนี้ว่าไปใส่ในภาชนะต่างๆหรือไปปนเปื้อนอะไรหลังจากนี้หรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ฝากผู้อุปโภคบริโภคให้ระมัดระวังตัวนี้ด้วยครับทั้งนี้ก็ฝากน้ำด้วยความปลอดภัยนะครับในคูคลองน้ำคูคลองเขาโชว์ให้ดูด้วยนะครับว่ามีความสะอาดเพียงพอที่มาใช้เล่นสงกรานต์หรือเปล่านะครับถ้าในกรณีที่ใช้น้ำประปาก็ให้ใช้น้ำประปาอย่างเหมาะสมนะครับและนี่คือสิ่งที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อที่จะทำให้สงกรานต์นี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขครับผมคุปตนันท์ พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ